นางวิสาขา เอตทัคคะในฝ่ายผู้เป็นทายิกานางวิสาขาเกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองพัทยาแคว้นอังคะบิดาชื่อว่าธนัญชัยเศรษฐีมารดาชื่อว่าสุมนาเทวีและปู่ชื่อเมตกะเศรษฐีขณะที่เธอมีอายุอยู่ในวัย7 ขวบเป็นที่รักดุจแก้วตาดวงใจของเมตกะผู้เป็นปู่ยิ่งนักเมื่อเมตกะเศรษฐีได้ทราบข่าวว่าพระบรมศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวนมากกำลังเสด็จมาสู่เมืองพัทยาท่านเมตกะเศรษฐีจึงได้มอบหมายให้เด็กหญิงวิสาขาพร้อมด้วยบริวารออกไปทำการรับเสด็จที่นอกเมืองขณะที่พระพุทธองค์ประทับพักผ่อนพระอิริยาบถอยู่นั้นเด็กหญิงวิสาขาพร้อมด้วยบริวารเข้าไปเฝ้ากราบถวายบังคมแล้วนั่งณที่อันสมควรแก่ตนพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้พวกเธอฟังเมื่อจบลงก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยกันทั้งหมดส่วนเมตกะเศรษฐีเมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาถึงแล้วจึงรีบเข้าไปเฝ้าได้ฟังพระธรรมเทศนาก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเช่นกันแล้วกราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ที่ติดตามเสด็จทั้งหมดเข้าไปรับอาหารบิณฑบาตณที่บ้านของตนตลอดระยะเวลา15 วันที่ประทับอยู่ที่พัทยนครนั้นสมัยนั้นพระเจ้าประเสนที่โกศลแห่งเมืองสาวัตถีและพระเจ้าพิมพิสารแห่งเมืองราชคฤห์มีความเกี่ยวข้องกันโดยต่างก็ได้ภักกินีน้องสาวของกันและกันมาเป็นมเหสีแต่เนื่องจากในเมืองสาวัตถีของพระเจ้าประเสนที่โกศลนั้นไม่มีเศรษฐีตระกูลใหญ่ๆผู้มีทรัพย์สมบัติมากมายเลยและได้ทราบว่าในเมืองราชคฤห์ของพระเจ้าพิมพิสารนั้นมีเศรษฐีผู้มีทรัพย์สมบัตินับไม่ถ้วนอยู่ถึง5 คนดังนั้นพระเจ้าประเสนที่โกศลจึงเสด็จมายังเมืองราชคฤห์เข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารแล้วแจ้งความประสงค์ที่มาในครั้งนี้ก็เพื่อขอพระราชทานตระกูลเศรษฐีในเมืองราชคฤห์ไปอยู่ในเมืองสาวัตถีสักตระกูลหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารได้สดับแล้วตรัสตอบว่าการโยกย้ายตระกูลใหญ่ๆเพียง1 ตระกูลก็เหมือนกับแผ่นดินทรุดแต่เพื่อรักษาสัมพันธไมตรีต่อกันไว้หลังจากที่ได้ปรึกษากับอมาตย์ทั้งหลายแล้วเห็นพ้องต้องกันว่าสมควรยกตระกูลธนนชัยเศรษฐีให้ไปอยู่เมืองสาวัตถีกับพระเจ้าประเสนที่โกศลธนนชัยเศรษฐีได้ขนย้ายทรัพย์สมบัติพร้อมทั้งบริวารและสัตว์เลี้ยงทั้งหลายเดินทางสู่พระนครสาวัตถีพร้อมกับพระเจ้าประเสนที่โกศลและเมื่อเดินทางเข้าเขตแคว้นของพระเจ้าประเสนที่โกศลแล้วขณะที่พักค้างแรมระหว่างทางก่อนเข้าเมืองธนนชัยเศรษฐีเห็นว่าภูมิประเทศบริเวณที่พักนั้นเป็นชัยภูมิเหมาะสมดีอีกทั้งตนเองก็มีบริวารติดตามมาเป็นจำนวนมากถ้าไปตั้งบ้านเรือนภายในเมืองก็จะคับแคบจึงขออนุญาตพระเจ้าประเสนที่โกศลก่อตั้งบ้านเมืองลงณที่นั้น
และได้ชื่อเมืองใหม่นี้ว่าเมืองสาเกตซึ่งอยู่ห่างจากเมืองสาวัตถี7 โยชน์ในเมืองสาวัตถีนั้นมีเศรษฐีตระกูลหนึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่ามิคาลเศรษฐีมีบุตรชายชื่อปุณณวัฒนกุมารเมื่อเจริญวัยสมควรที่จะมีภรรยาได้แล้วบิดามารดาขอให้เขาแต่งงานเพื่อสืบทอดวงตระกูลแต่เขาเองไม่ประสงค์จะแต่งงานเมื่อบิดามารดาลบเล้ามากขึ้นจึงหาอุบายเลี่ยงโดยบอกแก่บิดามารดาว่าถ้าได้หญิงที่มีความงดงามครบทั้ง5 อย่างซึ่งเรียกว่าเบญจกัลยาณีแล้วจึงจะยอมแต่งงานเบญจกัลยาณีความงามของสตรี5 อย่างคือ 1. เกสกัลยานังผมงามคือหญิงที่มีผมยาวถึงสะเอวแล้วปลายผมงอนขึ้น 2. มังสกัลยานังเนื้องามคือหญิงที่มีฝีปากแดงดุจผลตำลึงสุกและเลียบชิดสนิทกันดี 3. อัฏฐิกัลยานังกระดูกงามคือหญิงที่มีฟันสีขาวประดุจสังและเรียบเสมอกัน 4. ชวิกัลยานังผิวงามคือหญิงที่มีผิวงามละเอียดถ้าดำก็ดำดังดอกบัวเขียวถ้าขาวก็ขาวดังดอกกันนิกา 5. ไวยกัลยานังวัยงามคือหญิงที่แม้จะคลอดบุตรถึง10 ครั้งก็ยังคงสภาพร่างกายสาวสวยดุจคลอดครั้งเดียวเมื่อบิดามารดาได้ฟังแล้วจึงเชิญให้พราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญในด้านอิทธิลักษณะมาถามว่าหญิงผู้มีความงามดังกล่าวนี้มีหรือไม่เมื่อพวกพราหมณ์ตอบว่ามีจึงส่งพราหมณ์เหล่านั้นออกเที่ยวแสวงหาตามเมืองต่างๆพร้อมทั้งมอบพวงมาลัยและเครื่องทองมั่นไปด้วยพวกพราหมณ์เที่ยวแสวงหาไปตามเมืองต่างๆทั้งเมืองเล็กเมืองใหญ่จนมาถึงเมืองสาเกตได้พบนางวิสาขามีลักษณะภายนอกถูกต้องตามตำราอิทธิลักษณะครบทุกประการขณะที่นางพร้อมทั้งหญิงบริวารออกมาเที่ยวเล่นน้ำกันที่ท่าน้ำขณะนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักหญิงบริวารทั้งหลายพากันวิ่งหลบหนีฝนเข้าไปในศาลาแต่นางวิสาขายังคงเดินด้วยอาการปกติทำให้พวกพราหมณ์ทั้งหลายรู้สึกแปลกประหลาดใจประกอบกับต้องการจะเห็นลักษณะฟันของนางด้วยจึงถามนางว่าทำไมเธอไม่วิ่งหลบหนีฝนเหมือนหญิงคนอื่นๆนางวิสาขาตอบว่าชนสีจำพวกเมื่อวิ่งแล้วจะดูไม่งามได้แก่ 1. พระราชาผู้ทรงประดับด้วยเครื่องอาภรณ์พร้อมทรัพย์ 2. บรรพชิตผู้ครองผ้ากาสาวพัส 3. สตรีผู้ชื่อว่าเป็นหญิงทั้งหลายนอกจากจะดูไม่งามแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุจนเสียโฉมหรือพิการจะทำให้เสื่อมเสียและหมดคุณค่า 4. ช้างมงคลตัวประดับด้วยเครื่องอาภรณ์สำหรับช้างพวกพราหมณ์ได้เห็นปัญญาอัญชาญฉลาดและคุณสมบัติเบญจกัลยาณี
ครบทุกประการแล้วจึงขอให้นางพาไปที่บ้านเพื่อทำการสู่ขอต่อพ่อแม่ตามประเพณีเมื่อสอบถามถึงชาติตระกูลและทรัพย์สมบัติก็ทราบว่ามีเสมอกันจึงสวมพวงมาลัยทองให้นางวิสาขาเป็นการมั่นหมายและกำหนดวันวิวาหมงคลธนัญชัยเศรษฐีได้สั่งให้ช่างทองทำเครื่องประดับชื่อมหาลดาปราสาทมอบให้แก่ลูกสาวซึ่งเป็นเครื่องประดับชนิดพิเศษเป็นชุดยาวติดต่อกันตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าประดับด้วยเครื่องทองและรัตนะอันมีค่าถึง9 โกฏกหาปณะค่าแรงฝีมือช่างอีก100,000 กหาปณะเป็นเครื่องประดับที่หญิงอื่นๆไม่สามารถจะประดับได้เพราะมีน้ำหนักมากนอกจากนี้ธนนชัยเศรษฐียังได้มอบทรัพย์สินเงินทองของใช้ต่างๆรวมทั้งค่าทาสบริวารและฝูงโคอีกจำนวนมากมายมหาศาลอีกทั้งส่งกระดุมพีผู้มีความชำนาญพิเศษด้านต่างๆไปเป็นที่ปรึกษาดูแลประจำตัวอีก8 นายด้วยก่อนที่นางวิสาขาจะไปสู่ตระกูลของสามีธนนชัยเศรษฐีได้อบรมมารยาทสมบัติของกุลสตรีผู้จะไปสู่ตระกูลของสามีโดยให้โอวาท10 ประการเป็นแนวปฏิบัติคือโอวาทข้อที่1ไฟในอย่านำออกหมายความว่าอย่านำความไม่ดีของพ่อผัวแม่ผัวและสามีออกไปพูดให้คนภายนอกฟังโอวาทข้อที่2ไฟนอกอย่านำเข้าหมายความว่าเมื่อคนภายนอกตำหนิพ่อผัวแม่ผัวและสามีอย่างไรอย่านำมาพูดให้คนในบ้านฟังโอวาทข้อที่3ควรให้แก่คนที่ให้เท่านั้นหมายความว่าควรให้แก่คนที่ยืมของไปแล้วนำมาส่งคืนโอวาทข้อที่4ไม่ควรให้แก่คนที่ไม่ให้หมายความว่าไม่ควรให้แก่คนที่ยืมของไปแล้วไม่นำมาส่งคืนโอวาทข้อที่5ควรให้ทั้งแก่คนที่ให้และไม่ให้หมายความว่าเมื่อมีญาติมิตรผู้ยากจนมาขอความช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยเมื่อให้ไปแล้วจะให้คืนหรือไม่ให้คืนก็ควรให้โอวาทข้อที่6พึงนั่งให้เป็นสุขหมายความว่าไม่นั่งในที่กีดขวางพ่อผัวแม่ผัวและสามีโอวาทข้อที่7พึงนอนให้เป็นสุขหมายความว่าไม่ควรนอนก่อนพ่อผัวแม่ผัวและสามีโอวาทข้อที่8พึงบริโภคให้เป็นสุขหมายความว่าควรจัดให้พ่อผัวแม่ผัวและสามีบริโภคแล้วตนจึงบริโภคภายหลังโอวาทข้อที่9พึงบำเรอไฟหมายความว่าให้มีความสำนึกอยู่เสมอว่าพ่อผัวแม่ผัวและสามีเปรียบเสมือนกองไฟและพญานาคที่จะต้องบำรุงดูแลโอวาทข้อที่10พึงนอบน้อมเทวดาภายในหมายความว่าให้มีความสำนึกอยู่เสมอว่าพ่อผัวแม่ผัวและสามี
เป็นเหมือนเทวดาที่จะต้องให้ความนอบน้อมธนนชัยเศรษฐีให้เวลาถึง4 เดือนในการเตรียมทรัพย์สมบัติเพื่อมอบให้แก่นางวิสาขาสำหรับใช้สอยเมื่อไปอยู่ในตระกูลของสามีเฉพาะเครื่องประดับมหาลดาปราสาทเพียงอย่างเดียวก็ใช้เวลาทำถึง4 เดือนเช่นกันเมื่อถึงกำหนดนางวิสาขาได้ออกเดินทางไปยังตระกูลของสามีพร้อมด้วยข้าทาสบริวารทรัพย์สินเงินทองของใช้อเนกอนันต์และโคกระบืออีกมากมายมหาศาลที่บิดาจัดการมอบให้แม้กระนั้นโคกระบือที่อยู่ภายในคอกยังทำลายคอกวิ่งออกตามขบวนของนางวิสาขาไปอีกจำนวนมากทั้งนี้ด้วยอานิสงส์แห่งการทำบุญถวายทานที่นางทำไว้ในอดีตชาติคือในครั้งที่นางวิสาขาเดิมเป็นธิดาของพระเจ้ากิกิครั้งที่พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะนางได้ถวายอาหารแก่พระภิกษุสามเณรเป็นประจำและทั้งที่พระภิกษุสามเณรกล่าวว่าพอแล้วก็ยังตรัสว่าพระคุณเจ้าสิ่งนี้อร่อยสิ่งนี้น่าฉันแล้วก็ถวายเพิ่มขึ้นอีกด้วยอานิสงส์แห่งการถวายเพิ่มนี้บันดาลให้โคเหล่านั้นแม้จะมีคนห้ามมีข้อกั้นอยู่ก็ยังโดดออกจากคอกวิ่งตามขบวนของนางวิสาขาไปอีกจำนวนมากเมื่อนางวิสาขาเข้ามาสู่ตระกูลของสามีแล้วเพราะความที่เป็นผู้ได้รับการอบรมสั่งสอนเป็นอย่างดีตั้งแต่วัยเด็กและเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีน้ำใจเจรจาไพเราะให้ความเคารพผู้ที่มีวัยสูงกว่าตนจึงเป็นที่รักใคร่และชอบใจของคนทั่วไปยกเว้นมิคละเศรษฐีผู้เป็นบิดาของสามีซึ่งมีจิตใจฝักใฝ่ในนักบวชอเจลกะชีเปื่อยโดยให้ความเคารพนับถือว่าเป็นพระอรหันต์และนิมนต์ให้มาบริโภคโภชนาหารที่บ้านของตนแล้วสั่งให้คนไปตามนางวิสาขามาไหว้พระอรหันต์และให้มาช่วยจัดเลี้ยงอาหารแก่อเจลกะชีเปื่อยเหล่านั้นด้วยนางวิสาขาผู้เป็นอริยสาวกชั้นโสดาบันพอได้ยินคำว่าอรหันต์ก็รู้สึกปิติยินดีรีบมายังเรือนของมิคละเศรษฐีแต่พอได้เห็นอเจลกะชีเปื่อยก็ตกใจจึงกล่าวว่าผู้ไม่มีความละอายเหล่านี้จะเป็นพระอรหันต์ไม่ได้พร้อมทั้งกล่าวติเตียนมิคละเศรษฐีแล้วกลับไปยังที่อยู่ของตนต่อมาวันหนึ่งขณะที่มิคละเศรษฐีกำลังบริโภคอาหารอยู่โดยมีนางวิสาขาคอยปฏิบัติอยู่ใกล้ๆได้มีพระเถระเที่ยวบิณฑบาตผ่านมาหยุดยืนที่หน้าบ้านของมิคละเศรษฐีนางวิสาขาทราบดีว่าเศรษฐีแม้จะเห็นพระเถระแล้วก็ทำเป็นไม่เห็นนางจึงกล่าวกับพระเถระว่านิมนต์พระคุณเจ้าไปข้างหน้าก่อนเถิดท่านเศรษฐีกำลังบริโภคของเก่าอยู่เศรษฐีได้ฟังดังนั้นแล้วจึงโกรธเป็นที่สุดหยุดบริโภคอาหารทันทีแล้วสั่งให้บริวารมาจับ
และขับไล่นางวิสาขาให้ออกจากบ้านไปแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาจับนางวิสาขาขอชี้แจงแก่กระดุมพี8 นายที่คุณพ่อได้ส่งมาช่วยดูแลนางก่อนและเมื่อมิคาลเศรษฐีให้คนไปเชิญกระดุมพีมาแล้วแจ้งโทษของนางวิสาขาให้ฟังซึ่งนางก็แก้ด้วยคำว่าที่ดิฉันกล่าวอย่างนั้นหมายถึงมิคาลเศรษฐีบิดาของสามีกำลังบริโภคบุญเก่าอยู่มิใช่บริโภคของบูดเน่าอย่างที่เข้าใจกระดุมพีทั้ง8จึงกล่าวกับเศรษฐีว่าเรื่องนี้นางวิสาขาไม่มีความผิดเมื่อมิคาลเศรษฐีฟังคำชี้แจงของลูกสะใภ้แล้วก็หายโกรธเคืองแล้วกล่าวขอโทษนางพร้อมทั้งอนุญาตให้นางนิมนต์พระบรมศาสดาพร้อมภิกษุสงฆ์มารับอาหารบิณฑบาตในเรือนของตนขณะที่นางวิสาขาจัดถวายภัตตาหารแด่พระบรมศาสดาและภิกษุสงฆ์อยู่นั้นก็ได้ให้คนไปเชิญมิคาลเศรษฐีมาร่วมถวายภัตตาหารด้วยแต่เศรษฐีเมื่อมาแล้วไม่กล้าที่ออกไปสู่ที่เฉพาะพระพักตร์พระศาสดาเพราะไม่มีศรัทธาเลื่อมใสจึงแอบนั่งฟังอยู่หลังม่านเมื่อเสร็จภัตกิจแล้วพระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาส่วนมิคาลเศรษฐีแม้จะหลบอยู่หลังม่านก็ได้มีโอกาสฟังธรรมด้วยจนจบและได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันบุคคลในพระพุทธศาสนาเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาท่านใดนั้นมิคาลเศรษฐีได้ออกมาจากหลังม่านแล้วตรงเข้าไปหานางวิสาขาใช้ปากดูดถันของลูกสะใภ้และประกาศให้ได้ยินทั่วกันณที่นั้นว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอเธอจงเป็นมารดาของข้าพเจ้าและตั้งแต่นั้นมานางวิสาขาก็ได้นามว่ามิคละมาดาคนทั่วไปนิยมเรียกนางว่าวิสาขามิคละมาดาในบรรดาอุบาสิกาทั้งหลายนางวิสาขานับว่าเป็นผู้มีบุญสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติมากเป็นพิเศษกว่าอุบาสิกาคนอื่นๆหลายประการเช่น1ลักษณะของผู้ที่มีวัยงามคือแม้นางจะมีอายุมากมีลูกชายหญิงถึง20 คนลูกเหล่านั้นแต่งงานมีลูกอีกคนละ20 คนนางก็มีหลานนับได้400 คนหลานเหล่านั้นแต่งงานมีลูกอีกคนละ20 คนนางวิสาขามีเหลนนับได้ 8,000 คนดังนั้นคนจำนวน 8,420 คนมีต้นกำเนิดมาจากนางวิสาขานางมีอายุยืนได้เห็นหลานเห็นเหลนทุกคนแม้นางมีอายุถึง120 ปีแต่ขณะเมื่อนางนั่งอยู่ในกลุ่มของลูกหลานเหลนนางจะมีลักษณะวัยใกล้เคียงกันกับคนเหล่านั้นคนพวกอื่นจะไม่สามารถทราบได้เลยว่านางวิสาขาคือคนไหนแต่จะสังเกตได้เมื่อเวลาจะลุกขึ้นยืนธรรมดาคนหนุ่มสาวจะลุกได้ทันทีแต่สำหรับคนแก่จะต้องใช้มือยันพื้นช่วยพยุงกายและจะยกก้นขึ้นก่อนนั่นแหละจึงจะทราบว่านางวิสาขาคือคนไหน 2.
นางมีกำลังมากเท่ากับช้าง5 เชือกรวมกันครั้งหนึ่งพระราชามีพระประสงค์จะทดลองกำลังของนางจึงรับสั่งให้ปล่อยช้างพลายตัวที่มีกำลังมากเพื่อให้วิ่งชนนางวิสาขานางเห็นช้างวิ่งตรงเข้ามาจึงคิดว่าถ้ารับช้างนี้ด้วยมือข้างเดียวแล้วผลักไปช้างก็จะเป็นอันตรายถึงชีวิตเราก็จะเป็นบาปควรจะรักษาชีวิตช้างไว้จะดีกว่านางจึงใช้นิ้วมือเพียง2 นิ้วจับช้างที่งวงแล้วเหวี่ยงไปปรากฏว่าช้างถึงกับล้มกิ้งแต่ไม่เป็นอันตรายด้วยคุณสมบัติดังกล่าวนี้ชนทั้งหลายเมื่อจัดงานมงคลในบ้านเรือนของตนจึงพากันเชิญนางวิสาขาให้ไปเป็นประธานในงานมอบให้นางวิสาขาเป็นผู้นำในพิธีต่างๆแม้แต่อาหารก็ให้นางทานก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลจนนางวิสาขาไม่มีเวลาดูแลปฏิบัติพระภิกษุสงฆ์ที่มาฉันในบ้านของตนต้องมอบให้ลูกๆหลานๆดำเนินการให้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณพระวิหารบุปผารามซึ่งนางวิสาขาเป็นผู้สร้างถวายใกล้กรุงสาวัตถีขณะนั้นหลานสาวชื่อสุทัตตีผู้เป็นที่รักที่พอใจอย่างยิ่งของนางได้ถึงแก่กรรมลงทำให้นางโศกเศร้าเสียใจร้องไห้ลำพันถึงหลานรักเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งที่กำลังร้องไห้อยู่ด้วยพระพุทธองค์ตรัสถามเหตุแห่งความเศร้าทรงทราบโดยตลอดแล้วจึงตรัสถามว่าดูก่อนวิสาขาในนครสาวัตถีนี้เธอต้องการบุตรหลานสักกี่คนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ต้องการบุตรหลานในพระนครนี้ทั้งหมดพระเจ้าข้าดูก่อนวิสาขาก็ในพระนครสาวัตถีนี้มีคนตายวันละเท่าไหร่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในนครสาวัตถีนี้มีคนตายวันละ1 คนบ้าง2 คนบ้างถึงวันละ10 คนบ้างพระเจ้าข้าดูก่อนวิสาขาถ้าคนเหล่านั้นเป็นบุตรหลานของเธอจริงเธอก็คงมีหน้าเปียกชุ่มด้วยน้ำตาโดยไม่มีวันแห้งเหือดวิสาขาคนในโลกนี้ผู้ใดมีสิ่งเป็นที่รัก100ผู้นั้นก็จะมีความทุกข์ถึง100ผู้ใดมีสิ่งเป็นที่รัก50ผู้นั้นก็จะมีความทุกข์ถึง50เช่นกันดูก่อนวิสาขาเราขอบอกเธอว่าความทุกข์ความโศกเศร้าความพิไรลำพันธ์ที่คนทั้งหลายประสบกันอยู่ในโลกนี้ก็เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักถ้าไม่มีสัตว์หรือสัตว์อันเป็นที่รักแล้วความทุกข์ความโศกเศร้าความพิไรลำพันธ์เหล่านั้นก็ไม่มีผู้นั้นก็จะมีแต่ความสุขดังนั้นผู้ปรารถนาความสุขให้กับตนเองก็ไม่ควรทำลายสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักนางวิสาขาเมื่อได้ฟังพระพุทธดำรัสตรัสสอนจบลงแล้วก็คลายความเศร้าโศกเสียใจแต่เพราะที่นางมีลูกหลานหลายคนซึ่งต่อจากนั้นอีกไม่นานหลานสาวอีกคนหนึ่งที่นางได้มอบหมายหน้าที่การปฏิบัติดูแลพระภิกษุสงฆ์
ซึ่งนิมนต์มาฉันที่บ้านเป็นประจำก็ได้ถึงแก่กรรมตายลงอีกนางวิสาขาก็ต้องเสียน้ำตาร่ำไห้ด้วยความรักความอาลัยต่อหลานสาวเป็นครั้งที่สองและพระพุทธองค์ก็ทรงเทศนาโปรดนางให้คลายความเศร้าโศกลงดุจเดียวกับครั้งก่อนโดยปกตินางวิสาขาจะไปวัดวันละ2 ครั้งคือเช้าเย็นและเมื่อไปก็จะไม่ไปมือเปล่าถ้าไปเวลาเช้าก็จะมีของเคี้ยวของฉันเป็นอาหารไปถวายพระถ้าไปเวลาเย็นก็จะถือน้ำปานะไปถวายเพราะนางมีปกติทำอย่างนี้เป็นประจำจนเป็นที่ทราบกันดีทั้งพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายแม้นางเองก็ไม่กล้าที่จะไปวัดด้วยมือเปล่าๆเพราะละอายที่พระภิกษุหนุ่มสามเณรีน้อยต่างก็จะมองดูที่มือนางว่านางถืออะไรมาและก่อนที่นางจะออกจากวัดกลับบ้านนางจะเดินเยี่ยมเยียนถามไถ่ความสุขความทุกข์และความประสงค์ของพระภิกษุสามเณรและเยี่ยมภิกษุไข้จนทั่วถึงทุกๆองค์แล้วจึงกลับบ้านวันหนึ่งเมื่อนางมาถึงวัดนางได้ถอดเครื่องประดับมหาลดาปราสาทมอบให้แก่หญิงสาวผู้ติดตามถือไว้เมื่อเสร็จกิจการฟังธรรมและเยี่ยมเยือนพระภิกษุสามเณรแล้วขณะเดินกลับบ้านนางได้บอกให้หญิงรับใช้ส่งเครื่องประดับให้แต่หญิงรับใช้ลืมไว้ที่ศาลาฟังธรรมนางจึงให้กลับไปนำมาแต่สั่งว่าถ้าพระอานนท์เก็บรักษาไว้ก็ไม่ต้องเอาคืนมาให้มอบถวายท่านไปเลยเพราะนางคิดว่าจะไม่ประดับเครื่องประดับที่พระคุณเจ้าถูกต้องสัมผัสแล้วซึ่งพระอานนท์ท่านก็มักจะเก็บรักษาของที่อุบาสกอุบาสิกาลืมไว้เสมอและก็เป็นไปตามที่นางคิดไว้จริงๆแต่นางกลับคิดได้อีกว่าเครื่องประดับนี้มีประโยชน์แก่พระเถระดังนั้นนางจึงขอรับคืนมาแล้วนำออกไปขายในราคา9 โกฏกับ100,000 กหาปณะตามราคาทุนที่ทำไว้แต่ก็ไม่มีผู้ใดมีทรัพย์มากพอที่จะซื้อไว้ได้นางจึงซื้อเอาไว้เองด้วยการนำทรัพย์เท่าจำนวนนั้นมาซื้อที่ดินและวัสดุก่อสร้างดำเนินการสร้างวัดถวายเป็นพระอารามประทับของพระบรมศาสดาและเป็นที่อาศัยจำพรรษาของพระภิกษุสามเณรพระบรมศาสดารับสั่งให้พระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้อำนวยการดูแลการก่อสร้างซึ่งมีลักษณะเป็นปราสาท2 ชั้นมีห้องสำหรับพระภิกษุพักอาศัยชั้นละ500 ห้องโดยใช้เวลาการก่อสร้างถึง9 เดือนและเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วได้นามว่าพระวิหารบุปผารามโดยปกตินางวิสาขาจะกราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มาเสวยฉันภัตตาหารที่บ้านของนางเป็นประจำเมื่อการจัดเตรียมภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้สาวใช้ไปกราบทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าและภิกษุสงฆ์ให้เสด็จไปยังบ้านของนางวันหนึ่งสาวใช้ได้มาตามปกติเหมือนทุกวันแต่วันนั้นมีฝนตกลงมาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงพากันเปลือยกายอาบน้ำฝนเมื่อสาวใช้มาเห็นเข้าก็ตกใจ
เพราะความที่ตนมีปัญญาน้อยจึงคิดว่าเป็นนักบวชชีเปื่อยจึงรีบกลับไปแจ้งแก่นางวิสาขาว่าข้าแต่แม่เจ้าวันนี้ที่วัดไม่มีพระอยู่เลยเห็นมีแต่ชีเปื่อยแก้ผ้าอาบน้ำกันอยู่นางวิสาขาได้ฟังคำบอกเล่าของสาวใช้แล้วด้วยความที่นางเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันเป็นมหาอุบาสิกาเป็นผู้มีปัญญาศรัทธาเลื่อมใสมีความใกล้ชิดกับพระภิกษุสงฆ์จึงทราบเหตุการณ์โดยตลอดว่าพระบรมศาสดาทรงอนุญาตให้พระภิกษุมีผ้าสำหรับใช้สอยเพียง3 ผืนคือผ้าจีวรสำหรับห่มผ้าสังฆาติสำหรับห่มซ้อนและผ้าสบงสำหรับนุ่งดังนั้นเมื่อเวลาพระภิกษุจะอาบน้ำจึงไม่มีผ้าสำหรับผัดอาบน้ำก็จำเป็นต้องเปลือยกายอาบน้ำอาศัยเหตุนี้เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาประทับที่บ้านและเสร็จภัตกิจแล้วนางวิสาขาจึงเข้าไปกราบทูลขอพรเพื่อถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุสงฆ์นางวิสาขาได้ชื่อว่าเป็นมหาอุบาสิกาผู้ยิ่งใหญ่เป็นยอดแห่งอุปาทายิกาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยวัตถุจตุปัจจัยทายทานต่างๆทั้งที่ถวายเป็นของสงฆ์ส่วนรวมและถวายเป็นของส่วนบุคคลคือแก่พระภิกษุแต่ละองค์ละองค์การทำบุญของนางนับว่าครบถ้วนทุกประการตามหลักบุญกิริยาวัตถุดังคำที่นางเปล่งอุทานในวันฉลองวิหารคือวัดบุปผารามที่นางสร้างถวายนั้นด้วยคำว่าความปรารถนาใดๆที่เราตั้งไว้ในการก่อนความปรารถนานั้นๆทั้งหมดของเราได้สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกประการแล้วความปรารถนาเหล่านั้นคือ 1. ปรารถนาที่จะสร้างปราสาทฉาบด้วยปูนถวายเป็นวิหารทาน 2. ความปรารถนาที่จะถวายเตียงตั่งฟูกหมอนและเสนาสนะพันธ์ 3. ความปรารถนาที่จะถวายสลากพัดเป็นโภชนาทาน 4. ความปรารถนาที่จะถวายผ้ากาสาวพัดผ้าเปลือกไม้ผ้าฝ้ายเป็นจีวรทาน 5. ความปรารถนาที่จะถวายเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นเภสัชทานความปรารถนาเหล่านั้นของนางวิสาขาสำเร็จครบถ้วนทุกประการสร้างความอิ่มเอิบใจให้แก่นางยิ่งนักนางจึงเดินเวียนรอบปราสาทอันเป็นวิหารทานพร้อมทั้งเปล่งอุทานดังกล่าวพระภิกษุทั้งหลายได้เห็นกิริยาอาการของนางวิสาขาแล้วต่างก็รู้สึกประหลาดใจไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางจึงพร้อมใจกันเข้าไปกราบทูลถามพระบรมศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตั้งแต่ได้พบเห็นและรู้จักนางวิสาขาก็เป็นเวลานานพวกข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เคยเห็นนางขับร้องเพลงและแสดงอาการอย่างนี้มาก่อนเลยแต่วันนี้นางอยู่ในท่ามกลางการแวดล้อมของบรรดาบุตรธิดาและหลานๆได้เดินเวียนรอบปราสาทและบ่นพึมพำคล้ายกับร้องเพลงเข้าใจว่าดีของนางคงจะกำเริบ
หรือไม่นางคงจะเสียจริตไปแล้วหรืออย่างไรพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุเหล่านั้นว่าภิกษุทั้งหลายธิดาของเราไม่ได้ขับร้องเพลงหรือเสียจริตอย่างที่พวกเธอเข้าใจหรอกแต่ที่ธิดาของเราเป็นอย่างนั้นก็เพราะความปิติยินดีที่ความปรารถนาของตนที่ตั้งไว้แล้วนั้นสำเร็จลงลุล่วงสมบูรณ์ทุกประการนางจึงเดินเปล่งอุทานออกมาด้วยความอิ่มเอิบใจด้วยเหตุที่นางวิสาขาได้อุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุสงฆ์และได้ถวายวัตถุจตุปัจจัยในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากดังกล่าวมาพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงประกาศยกย่องนางในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้เป็นทายิกา